สวัสดีครับทุกคน I'm so happy to be here ดีใจมากที่มาอยู่ที่นี่ I feel like it's been a long time ก็รู้สึกว่านานมาแล้วที่มา I feel very I feel like home whenever I come here ผมรู้สึกอยู่ในบ้านนะครับเมื่อที่ผมมาที่นี่ because this is my home เพราะว่านี่เป็นบ้านของผมจริงๆแล้ว and I'm just grateful that today I have this chance to share you a message from the Bible ก็ผมรู้สึกขอบคุณนะครับที่ผมมีโอกาสที่จะแบ่งปันบทเรียนจากพระคัมภีร์ไบเบิล I also want to lift up the song leaders ผมอยากจะยกย่องผู้ที่นำเพลงนะครับ Really, I just feel so happy and joyful to see them singing happily and joyfully. ก็รู้สึกว่าเมื่อที่เขาร้องเพลงมีความสุขความชื่นบานทำให้ผมมีความสุขเหมือนกัน Especially to know that they were children when I was here. ก็โดยพิเศษจำได้ว่าพวกเขาเป็นเด็กๆตอนที่ผมอยู่ที่นี่ Yeah, like pea ice. No ice. Long ice. Not pea ice. Sorry, long ice. So I bring greetings from Myanmar. ก็อยากจะฝากความคิดถึงจากพี่น้องพม่า In Myanmar we have 60 sisters and 37 brothers. ที่พม่ามีซิสเตอร์60 คนแล้วก็บราเดอร์37 คน I don't know what I did, sorry. Okay. Start again. See, when you make a mistake, you always have to start again. ก็เมื่อทำผิดเราเริ่มต้นใหม่ครับ If you just keep trying the mistake, you will not move forward. เราถ้าเกิดไม่ต้องปรับปรุงตลอด Try again in a few minutes เดี๋ยวพักเบรกสั้นๆ5 นาทีกัน Also, anyway, we can start reading Matthew 11:28 to 30. โอเคเรามาอ่านหนังสือไบเบิลนะครับแมทธิวบทที่11ข้อ28ถึง30แมทธิวบทที่11ข้อ28ถึง30นะครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาโอเคผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับระหว่างที่เขา a few minutes ตรงนั้นนะครับจริงๆเดวิดเป็นคริสเตียนจากเป็นคริสเตียนอยู่ที่กรุงเทพนี่ประมาณ28 ปีที่แล้ว25 ปีที่เราเดี๋ยวเขาจะมีโอกาสแชร์กันแล้วก็หลังจากนั้นเดวิดก็กลับไปที่พม่าตอนนี้อยู่ที่พม่าตอนนี้เดวิดก็นำบทอยู่ที่พม่านะครับเอเมนได้แล้วครับขอบคุณมากครับ Alright. So, are you weary and burdened? พวกเรารู้สึกว่ามีทำงานเหนื่อยแล้วก็แบกภาระหนักหรือเปล่า Yes, no? หรือเปล่า Yes, of course. You know, life is tough. ชีวิตลำบาก Yeah, we face many challenges in life. เราเผชิญหน้าชีวิตปัญหาเยอะแยะมากมาย From the time
we start going to school till we retire, we have many troubles and burdens. ตั้งแต่เด็กๆที่เราไปเรียนหนังสือจนกระทั่งเรายังไงเรียนจบมาretire เกษียณเรามีภาระเยอะๆเหนื่อยมากมาย You know, when I look at children going to school, they have to carry so many books in the bag. ผมเห็นเด็กๆสมัยนี้นะครับเด็กๆเนี่ยแบกกระเป๋าหนักมากเลย And some of them after school they have to go to other activities. บางเด็กบางคนก็หลังจากเรียนเสร็จแล้วก็ยังไปเรียนพิเศษอีกแล้วก็เรียนกิจกรรมพิเศษอีก When I was young, it was not like that. เมื่อที่ผมเด็กไม่เป็นอย่างนั้นเลย I go to school, come home and play. ก็ไปเรียนหนังสือกลับบ้านก็เล่นอย่างเดียวที่บ้าน But now, school is tough. วันนี้เรียนหนังสือท้าทายมาก Yeah. So when we think about life, เมื่อที่เราคิดถึงชีวิต you know what? When first we study, ก่อนแรกเราเริ่มด้วยการศึกษา then we work, แล้วก็ทำงาน then we get old, แล้วก็อายุแก่ลง then we die. แล้วก็ตาย That's life. อันนั้นเป็นชีวิตใช่ไหม Isn't it sad? เศร้าไหมฟังเรา You know, you go to school, after school you work. ก็ไปเรียนจบก็ทำงาน You work for about 40 years, ทำงานอีก40 ปี then you think you're going to retire, แล้วก็เกษียณ have a good life, แล้วก็มีชีวิตที่ดี but you got only a few more years to live. แค่เริ่มที่ชีวิตดีๆแค่ไม่กี่ปีก็ตายแล้ว Before that, you face many things in life, ระหว่างนั้นก่อนหน้านั้นโอ้โหต้องเผชิญหน้าสิ่งมากมายในชีวิต and we get very tired. เราก็เลยรู้สึกเหนื่อยมาก So, some of the things that make us weary สิ่งที่ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยนั้น are visible, ไม่เห็นได้ชัด some are not. บางอย่างก็ไม่เห็นชัด You know, the visible things are the things that we carry. สิ่งที่เห็นชัดคือสิ่งที่เราแบกไว้ Whenever we come to Bangkok, เมื่อไหร่ที่ผมมากรุงเทพพวกเรามากรุงเทพ we want to buy so many things. พวกเราอยากซื้อของเยอะแยะมากมาย You know, my kids want to buy so many things. ลูกของเราอยากซื้อนั่นซื้อนี่มากมาย And we have to carry all the things first. เราต้องแบกกลับบ้าน From the shop to the hotel. ตอนแรกต้องจากร้านค้าต้องแบกกลับไปที่ห้องโรงแรม And then from the hotel to the airport. แล้วจากโรงแรมต้องแบกไปสนามบินอีก Airport to our house. แล้วก็จากสนามบินต้องแบกไปบ้านอีก You know, sometimes it's so tiresome to carry those stuff. ก็รู้สึกเหนื่อยมาก But those things are good. แต่เป็นสิ่งที่ดี We need it, we want it. That's why เรา we ชอบ carry เรา it. อยากได้เพราะฉะนั้นเราไปแบกกลับบ้าน Some things we don't need it. แต่บางอย่างเราไม่ต้อง But we want it. แต่เราอยากแบกเฉย You know, so we have so many things in life, ๆเรามีหลายอย่างในชีวิต you know, that makes us tired and weary. ที่ทำให้เราชีวิตของเรานั้นเหน็ดเหนื่อย It could be work, อาจจะเป็นงานก็ได้ because we all have to work. เพราะว่าทุกคนต้องทำงานใช่ไหมครับ Work is not easy, right? ทำงานก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ Especially if you don't love the job you do, it's not โดยพิเศษ easy. โดยพิเศษงานที่คุณไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ง่ายเลย And then sometimes raising a family can be tiring. หรือว่าการที่เลี้ยงดูแลครอบครัวก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน And running your own business ทำอาหารกินทำธุรกิจส่วนตัวก็เหน็ดเหนื่อย can be very tiring. ก็ Yes. เป็นเรื่องราวที่เหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน And what about if you have debts? หรือว่าถ้าคุณมีหนี้สินมากมายทำยังไง You know, I have some debts to pay. เราก็มีหนี้สินที่ต้องจ่าย That is like a heavy burden on my shoulder. เป็นภาระหนักมากที่ไหล You know, sometimes I think about it, I cannot go to sleep. บางครั้งคิดถึงแล้วนอนไม่หลับเลย คิดถึงหนี้ You know, so what are the burdens you are carrying on your shoulder right now? ตอนนี้คุณมีภาระอะไรบ้างในชีวิตคุณที่คุณแบกไว้อยู่ตอนนี้ There are some burdens that it's not visible, บางภาระมองไม่เห็นชัด like sin. หรือว่าภาระบาป Sin, you know, if you have guilt, หรือว่าคุณรู้สึกผิด that guilt weighs you down. ความผิดนั่นน่ะทำหนักมากทำให้คุณต่ำลง You know why I can tell? รู้ไหมบอกได้ยังไง Because I used to be like that. ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน Outwardly, I look okay.
ภายนอกดูเหมือนจะโอเค but inwardly I have so much guilt. แต่ภายในก็รู้สึกผิดมากมาย And I can pretend to be happy and smile, ก็พยายามที่จะเสแสร้งที่จะมีความสุขแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส but my heart feels so heavy inside. แต่จิตใจนั้นรู้สึกหนักมาก Sometimes it could be bitterness. หรือว่าจิตใจที่มีรักขมขื่น Bitterness can make you very, very tired. การขมขื่นน่ะทำให้คุณเหนื่อยมาก Bitterness is a choice. การที่เรามีขมขื่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นทางเลือกของเรา But if you carry that bitterness in your heart, แต่ถ้าคุณมีขมขื่นในจิตใจของคุณ it doesn't make the other person tired, but only you. ไอ้คุณที่ขมขื่นกับคนนั้นคนใดคนนั้นน่ะไม่ได้ทำให้คุณนั้นเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะเหน็ดเหนื่อยตัวเอง You know why I can tell? คุณบอกได้ผมบอกได้ยังไงเพราะ I used to be like that. ผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน Hatred, หรือว่าความเกลียดชัง envy. การโมโหรัก You know, envy. Envy, การอิจฉาริษยา envy is something you cannot see, อิจฉาริษยาเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น but it can make you very tired แต่ทำให้คุณเหนื่อยมาก because you see a lot of things that you want. เพราะว่าคุณเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกอยากจะได้ And you know, you look at people, you look at things that you don't have, you look at the relations you don't have, คุณมองสิ่งของหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้มีไม่ได้รับ and you envy those people. คุณก็อิจฉาริษยาคนเหล่านั้น It can make you very weary. อันนี้ก็ทำให้คุณเหนื่อยเหมือนกัน So what do you do when you are feeling weary and when you are feeling burdened? เมื่อที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่ามีเบกภาระหนักคุณคิดว่าต้องทำยังไง Sleep? นอน It's good to sleep, right? นอนเลย When you are weary, you just go to sleep. It's so good. ก็นอนก็รู้สึกดีก็ถ้าเหนื่อยนั่นนอนเลย I know some of you watched football last night. แล้วมองรู้เลยว่าบางคนนี่ดูฟุตบอลเมื่อคืนนี้ You want to sleep, คุณอยากจะหลับ but sleep when you go home. แต่ขอให้กลับบ้านให้หลับนะครับ Sometimes people like to drink. หรือว่าบางคนก็อาจจะไปหาดื่มสุรากัน Yeah, if you drink with your friends or if you drink alone, you feel that your tiredness goes away. เมื่อที่คุณไปดื่มสุรากับเพื่อนหรือกับใครคุณก็รู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยอาจจะหายไป But if you are tired every day, ถ้าคุณเหนื่อยทุกวัน you have to drink every day. คุณต้องดื่มทุกวัน Then what will happen? แล้วก็อะไรก็จะเกิดขึ้นกับคุณ You know it. คุณรู้แล้วคำตอบ Some of us, if we are tired, what do? We eat. บางคนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยก็ทำอะไรกิน Oh, in Bangkok, food is so good. กรุงเทพนี่อร่อยเกินไป I love the food. ชอบอาหารมาก You know, so when we are tired, some of us we like to eat. เมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยเราบางคนก็ชอบกิน Some of us like to shop. หรือว่าไปช้อปปิ้งดีกว่า Shopping the market. ช้อปปิ้งดีมากเลย Yeah, some of us we just like to talk to people หรือว่าบางคนก็พูดคุย about our problems, แบบระบายปัญหาของเรา about our bitterness, ระบายความขมขื่นของเรา about our boss, ระบายกับเจ้านายของเรา about our children, ระบายเรื่องลูกของเรา about our spouses. ระบายคู่สมรสของเรา And then we that's the way we feel that we get our worries, our tiredness goes away. เรารู้สึกว่าเราบายเสร็จเราก็รู้สึกว่าการเหน็ดเหนื่อยนั้นจะลดเบาลงจะหายไป Sometimes if we are tired, we want to travel. หรือว่าบางครั้งเราก็จะเดินทางไปเที่ยว That's why I came here. นี่เหตุผลที่ผมมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ You know, traveling is good. การเที่ยวก็ดี Seeing new things is good. เห็นสิ่งใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ดี Enjoying food is good. ก็มีการกินข้าวที่ enjoy อาหารนี่เป็นสิ่งที่ดี Sleeping is good. นอนหลับพักผ่อนก็ดี But after that, are you still feeling weary? แต่หลังจากเสร็จแล้วอ่ะคุณยังรู้สึกมีภาระมีความเหน็ดเหนื่อยหรือเปล่า I think we do. เราคิดว่าเป็นเหนื่อยเหมือนเดิม Yeah, we go on a vacation and we enjoy the vacation. เราจะไปเที่ยวแล้ว enjoy กันเที่ยวสนุก Then when we come home, กลับมาบ้านแล้ว it's the same old thing. กลับมาเหมือนเดิมแบกภาระเหมือนเดิม That's life. อันนี้เป็นชีวิต Sometimes when we are tired, we pray. หรือว่าเราอธิษฐาน When we are burdened, we pray. เมื่อที่เรามีภาระหนักเราอธิษฐาน So maybe these are the ways that we try
to feel refreshed. วิธีเราต่างๆเราเนี่ยเราจะเป็นวิธีที่เราพยายามที่จะทำเพื่อให้เราภาระเบาลงแล้วก็มีความสดชื่นมากขึ้น But Jesus said, "Come to me." แต่พระเยซูบอกว่าเราต้องทำยังไงพระองค์บอกว่ามาหาเรา You know, it's an invitation from Jesus to everyone. อันนี้เป็นการที่ชักชวนจากพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคน Jesus is inviting everyone who is weary and burdened. พระเยซูคริสต์กำลังชักชวนทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็มีภาระหนักบอกว่าจงมาหาเรา 26 years ago, I was invited to church. 26 ปีที่แล้วผมถูกชักชวนไปที่โบสถ์ The first time I was invited was in London. ครั้งแรกที่ผมถูกชักชวนนั้นตอนนั้นผมอยู่ที่ลอนดอน At that time, I was working. ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ลอนดอน But then, I lost my job แล้วก็ตกงาน because I got a fight with someone. เพราะว่าผมไปเถียงกับคนหนึ่ง And my boss said, "Okay, you are fired." เจ้านายบอกว่าก็ออกลาให้ออกไล่ออก That time, I was about 25 years old. ตอนนั้นผมอายุ25 ปี So I went to church. ตอนนั้นก็เลยไปโบสถ์ Not because I wanted to find out about Jesus. ไม่ใช่เพราะผมอยากไปหาพระเยซูคริสต์หรืออะไรกัน Because I lost my job and I thought someone would give me a job. My job and I thought someone can get me a job. ผมตกงานก็เลยคิดว่าไปโบสถ์อาจจะหาคนที่ให้งานผมได้ So I went there. I saw a lot of people, ผมก็ไปโบสถ์แล้วเห็นคนเยอะแยะมากมาย but no one offered me a job. แต่ไม่มีใครเสนองานให้ผมสักคนหนึ่งเลย Instead, they said, "You want to study your Bible?" แต่แทนที่เสนอว่าศึกษาไบเบิลไหม I said, "No, I'm not free." ไม่ผมไม่ว่าง But actually, at that time, I was so free. I have no job. จริงๆแล้วว่างสไตล์ไม่มีงานทำแต่บอกว่าไม่ว่าง But I liked the fellowship. แต่ก็ชอบพี่น้องสังสรรค์กันนะฮะ But I didn't want to study the Bible. แต่ไม่อยากศึกษาไบเบิลเลย I was a Buddhist. ผมเป็นนับถือศาสนาพุทธอีก I just wanted to find money, not Jesus. ผมอยากจะแสวงหาเงินไม่ใช่แสวงหาพระเยซู Then a few weeks later, I got a job. แต่หลังจากนั้นไม่กี่อาทิตย์ก็ได้งานใหม่ And I stopped going to church. ก็เลยหยุดไปโบสถ์หลังจากนั้น You know, when I was in London, it was my first time being away from my family. ตอนที่ผมอยู่ลอนดอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมจากครอบครัวของผม First, I was so happy that I'm free to do anything I want. เป็นครั้งแรกผมรู้สึกอิสระผมจะทำอะไรก็ได้จากครอบครัวของผม But then when I faced life, it was difficult. แต่เมื่อที่เผชิญหน้าชีวิตแล้วรู้สึกยาก If I have no money, เมื่อที่ไม่มีตังค์ no one will feed me. ไม่มีใครเลี้ยงผม So it was difficult. ก็ท้าทาย And I got a job, ก็ได้งาน but it was very tiring. แต่เหนื่อย I work in a restaurant ทำงานที่ร้านอาหาร from 10 a.m. to about 1 a.m. จาก the next day. 10 โมงเช้าถึงตี 1 And the only time I can rest is like from 1 to 3 in the afternoon. ก็มีช่วงที่พักผ่อนก็คือบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงที่พัก That's 6 days a week. อาทิตย์ละ 6 วัน So at the end of the week, หลังจากสุดสัปดาห์ my boss gives me my salary เจ้านายก็ให้เงินเดือนค่าแรงของผมให้ผม when we play cards together, when we gamble together. ให้เงินตอนที่เราเล่นพนันกันด้วยกัน So I worked the whole week for 6 days. ผมทำงาน6 วันเหนื่อยมาก And on the 7th day, we get our salary. วันที่ 7 ได้ค่าแรงวันที่ 7 นะครับ And we gamble. เล่นพนันกัน Then I lost. แพ้หมด Every week. ทุกอาทิตย์แพ้ That was how I was living my life in London. อันนี้เป็นชีวิตของผมอยู่ที่ลอนดอน Then I go to the places where I can bet the horses racing, แล้วก็ไปพนันต่อไปพนันนึ่งแข่งมา the dogs racing. แข่งหมาด้วยหมาก็พนันหมาพนันหมาก็พนัน Because that's easy money. รู้สึกว่าจะได้เงินง่ายหน่อยหนึ่ง There are sometimes I win, but many times I lose. บางครั้งชนะแต่ส่วนใหญ่จะแพ้ My life was very difficult. ชีวิตยากจริง Then I realized that if I keep on doing that, I will be deported. ๆ ถ้าผมทำอย่างนี้ต่อไปถูกไล่ออกประเทศแน่นอน
So I saved money, ก็เลยไปสะสมเงินบ้าง and when I got the money, I went back to my country. ก็สะสมเงินบ้างเพื่อที่จะกลับไปประเทศของผม But before that, I stopped by in Bangkok แต่ก่อนที่จะกลับไปพม่าแวะมากรุงเทพก่อน for 9 days, มาแค่9 วัน and I did so many sinful things, ทำแบบมากมาย9 วันนั้นที่อยู่ที่นี่ which I really regret. รู้สึกผิดหวัง It was the 9 days that I thought to myself, I'm going to take a rest. 9 วันตอนแรกที่ว่าจะมาพักผ่อน9 วันอยู่ที่นี่ I'm going to do whatever I want to do. ทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองก่อนที่กลับประเทศ I went to places where all the sinful places. ไปทุกที่ที่บาปได้บาปเลย And after 9 days, I went back to Myanmar. หลังจาก9 วันก็กลับไปประเทศพม่า But then I said, I'll come back again and I'll go to Singapore. ก็ตอนแรกก็คิดว่าโอเคกลับไปพม่าเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็หาวิธีจะไปประเทศสิงคโปร์ดีกว่า But then when I came back to Bangkok, แต่เมื่อที่กลับมากรุงเทพแล้ว I was reached out by 2 people. ตอนที่มากรุงเทพมี2 คนชวนผมมาโบสถ์ As I came up from Siam, ตอนอยู่ที่สยาม Siam, I met 2 people, Richard and Bong. เจอปรีชากับป้อง And they said, Bong, ป้อง yeah, Bong. They said, you want to come to church? เขาถามว่าอยากจะไปโบสถ์ไหม I said, okay. ผมก็โอเคเลย And they looked so happy, I didn't know why. พวกเขาตื่นเต้นมากไม่รู้อะไรเกิดขึ้น So I came to church. แล้วก็มาโบสถ์ John Last was preaching. จอห์นลาสตอนนั้นเทศ That was in Ambassador Hotel. ที่นมัสการที่โรงแรม Ambassador อยู่ And then when I got to church, มาโบสถ์ I felt that, oh, I've been to this church before. ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเคยมาโบสถ์นี้มาก่อน It was the same church I went in London. แต่ว่าเป็นโบสถ์เดียวกันที่ผมเคยไปโบสถ์ที่ลอนดอน And they sing the same songs, but in Thai. ร้องเพลงเดียวกันเลยแต่เป็นภาษาไทย So, then after that, someone asked me if I want to study the Bible. แล้วหลังจากไปโบสถ์แล้วก็มีคนถามผมอีกอยากจะศึกษาไบเบิลไหม So this time I said, okay. ครั้งนี้ผมบอกว่าโอเค Yeah. So I studied the Bible. ก็ศึกษาไบเบิล I found out about God. ก็เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า I found out about my sin. ก็เรียนรู้ถึงบาปตัวเอง I found out that, the wages of sin is death. ก็เรียนรู้ว่าค่าจ้างของบาปของผมนั้นก็เป็นความตาย That what I did, I deserve to die. สิ่งที่ผมทำบาปไปแล้วก็สมควรที่ตาย But the good news is, God said, come to me. ข่าวดีคือพระเจ้าบอกว่าจงมาหาเราเถิด And that really struck me. สิ่งนี้แหละทำให้ผมตื่นตัว Because I've been doing so many things on my own. ผมทำอะไรลำพังตัวเองมาตลอดชีวิต But it didn't work. ไม่มีผลดีเลย I always feel tired. เหนื่อยตลอด But this time I said, okay, if there's a God, I will find him. ก็ครั้งนี้บอกว่าโอเคถ้ามีพระเจ้าก็ลองหาดูสิ Now Jesus said, come to me. He said, I will give you rest. พระเยซูว่าจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายพักผ่อนเป็นสุข And หายเหนื่อยและเป็นสุข yeah, like I said, if we are tired and weary, we do so many things. เหมือนกระทบเขาบอกบางครั้งเราเหนื่อยแต่ครั้งหนักเราทำอะไรมากมาย But we get tired again. แล้วก็เหนื่อยต่อ Only Jesus can give us rest. มีแต่พระเยซูคริสต์ที่จะให้เราหายเหนื่อยอย่างแท้จริงให้เราพักอย่างแท้จริง And the second one is Jesus said, take my yoke. พระเยซูบอกว่านอกจากว่าประเด็นแรกบอกว่าจงมาหาเราแล้วบอกว่าประเด็นที่สองบอกว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้ So Jesus is inviting us, come to me, you are weary and burdened. พระเยซูชักชวนเราว่าจงมาหาเราคนที่เหนื่อยแล้วก็มีภาระหนักจงมาหาเรา But then he said, take my yoke. แล้วก็ที่สองพระเยซูบอกว่าจงแบกแอกของเรา So we are tired, but we still have to carry a yoke. Why? จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเราเหนื่อยแล้วทำไมพระเยซูว่าเราเหนื่อยเราต้องมาแบกอีกทำไม A yoke is something they use to put two cows together. แอกนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาใช้เอาวัวสองตัวที่จะใส่ด้วยกันพร้อมกัน So when they
put the yoke on a cow that never been yoked, ถ้าเกิดเอาแอกนั้นใส่ในวัวที่ไม่เคยถูกแอกมาก่อน they yoke it with the cow that has experience. ก็เลยเขาจะเอาวัวที่มีประสบการณ์กับไปแบ่งด้วยกัน A cow that can lead that new cow that has never been yoked. ก็เป็นวัวที่แบบเคยถูกแบ่งด้วยกันกับคนวัวที่ไม่เคยถูกแบ่งไปพร้อมกัน Jesus said, "Take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light." พระเยซูตรัสว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม So when we think about being yoked with Jesus, การที่เราไปแบกแอกกับพระเยซูคริสต์ is being tied together with Jesus. ก็เหมือนกับที่เราไปแบกด้วยกันพร้อมกันกับพระเยซูคริสต์ด้วยกัน So when I was studying the Bible, what I learned is that if I come to Jesus, ตอนที่ผมศึกษาไบเบิลผมก็เรียนรู้ว่าเมื่อที่ผมมาเข้าหาพระเยซูคริสต์ it doesn't mean that I can do whatever I want to do. ไม่ใช่หมายถึงว่าผมทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง It means that I have to follow Jesus. ไม่หมายถึงว่าผมต้องตามพระเยซูพร้อมกัน I still have to carry my own yoke. ผมก็ต้องแบกแอกของผมเอง You know, when I studied the Bible in Bangkok, เมื่อที่ผมศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลที่กรุงเทพที่นี่ I also didn't have a job, ผมก็ตกงานเหมือนเดิม and no one offered me a job. ไม่มีใครที่บทที่เสนองานให้ผมทำเลย They just offered me God. มีแต่เสนอให้พระเจ้าอย่างเดียว But they said, if you want to be a disciple, เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นสาวกของพระเยซู you need to find a job. คุณต้องหางานด้วย So for me to be a disciple, to follow Jesus, I still have to find my own needs. ในฐานะที่จะเป็นสาวกของพระเยซูติดตามที่เป็นคริสเตียนเนี่ยผมก็ต้องหาพวกความต้องการของตัวเองด้วยเหมือนกันต้องแบ่งภาระของตัวเอง But what I learned is that being yoked with Jesus means Jesus will carry my burdens. ผมเรียนรู้ว่าเมื่อที่เราแบ่งแอกกับพระเยซูคริสต์นั้นพระเยซูก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้ผม You know, when we are yoked with Jesus, เมื่อที่เราแบ่งแอกกับพระเยซูคริสต์ we are not alone anymore. เราจะไม่ได้อยู่คนเดียว Jesus who loves you, พระเยซูคริสต์ที่รักคุณ who invited you to follow him, ที่ชักชวนคุณที่ติดตามพระองค์ who knows you, พระองค์รู้จักคุณ who knows what you can do คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้ and what you cannot do, หรือว่าคุณทำอะไรไม่ได้ will make a yoke for you that is tailor-made just for you. พระเยซูคริสต์ทำแอกเนี่ยแบ่งแอกเนี่ยพร้อมทำพิเศษเพื่อที่จะแบ่งด้วยกันกับคุณ The yoke he will give us สิ่งแอกที่พระองค์จะให้เราแบ่งไว้ doesn't fit for all. ไม่ใช่เหมือนกันทุกคนไม่ He will give a yoke that fits only for you. ก็แอกนั้นแค่เหมาะสำหรับตัวคุณ That's why he said, my yoke is easy. เพราะฉะนั้นพระเยซูบอกว่าแอกของเรานั้นน่ะเบา To carry his yoke is very easy. การที่แบ่งแอกของพระองค์นั้นน่ะพอเหมาะ You know, sometimes as Christians, ในฐานะที่เป็นคริสเตียน we forget that we have to be yoked with Jesus. เราลืมตัวว่าเราก็ต้องแอกกับพระเยซูคริสต์แบ่งแอกด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ We forgot that Jesus is leading us. เราลืมตัวว่าพระเยซูคริสต์ต้องนำเราไป In fact, we pull Jesus to the direction we want to go. บางครั้งในฐานะที่เป็นคริสเตียนแทนที่ให้พระเยซูนำเรา We ต้องพยายา said, มนำพระเยซูคริสต์ไปหนทางที่เราอยากไปแทนที่จะไปทางพระเยซู so we said, Jesus, come here. เราบอกพระเยซูว่าพระเยซูคริสต์มาทางนี้ Jesus, let's go there. ไปทางนู้น Let's do this. ทำอย่างนี้ You do this for me. พระองค์ขอทำด้วยให้กับเรา You do that for me. คุณทำด้วยให้ You กับเรา come with me. คุณมากับเรา Right? เราบอกอย่างนี้กับพระเยซูคริส Was ต์ it only me? หรือว่าเป็นผมคนเดียวที่ทำอย่างนั้น You know, sometimes that's how we do. We want our own way. เราอยากจะไปหนทางของตัวเราเอง And we make our own choices. เราเลือกทางของเราเอง
But then, when we are in trouble, แต่เมื่อไหร่ที่เรามียากลำบาก we ask Jesus, help me! เราบอกว่าพระเยซูมาช่วยหน่อยมาช่วยเราแก้ปัญหาให้เราหน่อย If we are yoked with Jesus, ถ้าเกิดเราแบกแอกของพระเยซูคริสต์พร้อมกับพระองค์ if we are following Jesus, แล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์ด้วยกันกับพระองค์ we will never be in trouble. จะไม่มีปัญหาแน่นอน Jesus will never lead us to sin. พระเยซูจะไม่พาเราไปทำบาป Whenever we fall into sin, เมื่อไหร่เราตกสู่บาป it's the time we take off the yoke from Jesus. เป็นเมื่อที่เราเอาแอกนั้นออกจากพระเยซูเอาแอกของพระเยซูออกจากเรา We leave Jesus เราให้พระเยซูคริสต์ and we go our own way. ไปของพระองค์ไปพระองค์เองแล้วก็เราไปของทางเราเอง And then when we are in trouble, เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาชีวิต we come back to Jesus เรากลับมาหาพระเยซู and say, help me. บอกว่าพระองค์ช่วยเราเถิด So Jesus said, take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. พระเยซูบอกว่าจงแบกแอกของเราเพราะว่าด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา Following Jesus is easy and carrying his burden is very light. การที่ติดตามพระองค์ก็ง่ายแล้วแบกแอกของพระองค์ก็เบา Brothers and sisters, I want to tell you the truth. ผมอยากจะบอกความจริงกับคนที่น้องทั้งหลาย If you are carrying Jesus' burdens, ถ้าคุณแบกภาระกับพระเยซู it's never tiring. มันไม่เหนื่อยจริง It's never difficult. ไม่ยาก But if you still carry your burden and don't want to let go, it's going to make you feel very tired. แต่ถ้าคุณแบกภาระตัวคุณเองแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้พระองค์คุณก็จะรู้สึกเหนื่อย Sometimes we don't want to be yoked with Jesus. บางครั้งเราก็ไม่อยากจะแบกแอกกับพระเยซูคริสต์ด้วยกัน We want to be free from Jesus. เราอยากจะแยกทางหรือว่าอิสระจากพระเยซู And then we want Jesus to be our genie. Genie above, up arrow. อยากจะให้พระเยซูคริสต์เป็นเหมือนกับเป็นที่อัศจรรย์มาช่วยเราเป็นพระมาช่วย Yeah, something like that. แบบอัศจรรย์มาช่วยเฉยๆช่วยเราได้ We leave Jesus behind and we do whatever we want to do. เราทิ้งพระเยซูคริสต์จากหลังเราแล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง And then we ask Jesus to do this, do that. แล้วก็มาสั่งขอพระเยซูบอกว่าช่วยพระองค์ช่วยทำนี้หน่อยช่วยทำนี้หน่อยขอนี้หน่อยให้กับเรา And sometimes we think Jesus is our security guard. หรือว่าบางครั้งเราคิดว่าพระเยซูเป็นรปภของเรา Jesus, I'm going there, follow me, guide me. ก็เราจะไปที่นั่นนะพระองค์จะมาช่วยเราปกป้องเราหน่อย Clear all the problems. แก้ปัญหาจากเราหน่อย Oh, I'm going for a vacation. เราจะไปเที่ยวอยู่ตอนนี้ Jesus, take care of my house. ช่วยดูแลบ้านให้เราหน่อย Oh, take care of my little dog. ช่วยดูแลหมาของเราหน่อย Let me just go and have a เรา vacation. จะไปเที่ยวอยู่ตอนนี้ That's how we act. That's how we live sometimes. บางครั้งเราดำเนินชีวิตเป็นท่าทีเป็นลักษณะ But we say, no, we are praying. เราก็โอเคเราก็อธิษฐานอยู่นะ But are you really praying or are you really asking Jesus to be your security guard? คุณกำลังอธิษฐานจริงๆกับพระองค์อยู่ หรือว่าคุณอธิษฐานบอกพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูเป็นรปภของคุณที่ดูแลนู่นดูแลนี่ของคุณ Right? So Jesus said, take his yoke. แต่จริงๆพระเยซูบอกว่าจงแบกแอกของพระองค์ไว้ And the third one is Jesus said, learn from me. ประเด็นที่สามบอกว่าจงเรียนจากเรา Jesus is inviting us to come to him and learn from him. พระเยซูชักชวนเราจงตามพระองค์แล้วก็เรียนจากพระเยซู To be his disciple. เป็นสาวกของพระเยซู You know, 25 years ago when I was studying the Bible in Bangkok, 25 ปีที่แล้วตอนที่ผมศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลที่กรุงเทพที่นี่ there were so many things I had to repent of. มีเยอะแยะสิ่งเยอะแยะมากมายที่ผมต้องกลับใจใหม่ But those things were not very difficult for me. พวกนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ยากที่จะกลับใจใหม่ The most difficult thing for me สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผม is to stop doing what I want to do. ที่หยุดที่ทำสิ่งที่ผมอยากจะทำตัวเอง Instead ตามใจตัวเอง of doing what I want to do, I need to do what Jesus wants me to do. แทนที่จะทำอะไรที่ตามใจตัวเองผมต้อง
จำนนให้พระเยซูทำตามที่พระเยซูอยากให้ผมทำอันนี้ยากที่สุดสำหรับผม I was thinking, wait, I have to follow Jesus, but I cannot do what I want to do. ผมกำลังคิดดูว่าถ้าผมอยากตามพระเยซูคริสต์แต่ถ้าตามใจตัวเองไม่ได้ทำยังไง The Bible said yes. ใช่ So I had to think for a while. It took me about 3 months. ผมคิดราคาทั้ง3 เดือนเรื่องนี้ Then in 1993 November, I got baptized in Ambassador Hotel. แล้วเดือนพฤษภาคม1993ก็แบบสุดท้ายหลังจากนั้นก็ตัดสินใจบัพติศมาที่โรงแรม Ambassador นั่นตอนนั้น And I'm so happy to see a lot of you who are still here after 25 years. ก็ดีใจมากที่เจอหลายคนอยู่ที่นี่ยังอยู่ที่นี่25 ปีผ่านมาแล้ว Amen. Amen. So the question: Are you still learning? คำถามของเราก็คือว่าเรากำลังเรียนรู้จากพระองค์อยู่หรือเปล่า Jesus called us to learn from Him. พระเยซูเรียกเราเรียนจากพระองค์ Brothers and sisters, are you still learning? คุณยังเรียนจากพระองค์อยู่หรือเปล่า Are you still teachable? คุณยังถูกสอนได้ไหม You know, sometimes when we get a little bit older, we think we know everything. บางครั้งเรารู้สึกมีอายุมากขึ้นเรารู้หมดเราไม่ต้องมาบอก For me, as a disciple for 25 years, ผมเป็นสาวกมา25 ปี I know a lot of things, ผมก็รู้มากสิ่งมากมายในแผ่นดินเจ้า but there are also still a lot of things I don't know. แต่ก็มีเยอะแยะที่ยังไม่รู้ This year, we've been married for 20 years. ปีนี้แต่งงานมา25 ปีแล้ว I've never been married for 20 years. ไม่เคยแต่งงานมา20 ปี This is my first ครั้ time. งแรก25 ปีครั้งแรก It's not easy. มันไม่ง่าย If my wife is not forgiving, oh, it's not easy. ถ้าภรรยาผมไม่ให้อภัยกันก็ไม่ง่ายเลยครับ So, if there's still a lot more years for me to live, ถ้าเกิดมีอายุมีหลายๆปียังมีให้ชีวิตให้ผมอยู่ถ้ามี and I've decided to be married with my wife till I die. ถ้าผมตัดสินใจแต่งงานกับภรรยาผมจนถึงวันตาย So there are still a lot of things I need to learn from Jesus, how to stay married for more than 20, 30, 40 years. ผมต้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายกับพระองค์จะรักษาการสมรสเราถึง20, 30, 40 ปีได้ยังไง And this year my elder son has become 13. ลูกชายคนโตอายุ13แล้วตอนนี้ So now he's in a teen ministry. ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มทีมนะครับ I'll tell you, it's not easy. ไม่ง่ายเลยครับ And I've learned from the brothers and sisters here also that they said, oh yeah, my son, my daughters, 13, 14, 15, said, yeah, they are also learning a lot of things. ก็เรียนรู้จากพวกเราที่นี่หลายๆคนบอกว่าที่นี่ลูก13, 14, 15ก็เรียนรู้อะไรมากมายในชีวิต Yeah, so I have to learn how to be a father of a teenager. ผมต้องเรียนรู้ใหม่ว่าจะเป็นพ่อที่มีลูกวัยรุ่นต้องทำยังไง And in the church, we started our teen ministry this year. ในโบสถ์ที่พม่าเราก็เริ่มมีทีมมินิสทรีนะครับ And we already have one teen got baptized แล้ว this มี year. ทีมคนหนึ่งที่รับบัพติศมาปีนี้ So it's a new thing for us. ก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราที่โบสถ์ที่พม่า We need to learn from the เรา Bible. ก็เรียนรู้ใหม่จากไบเบิล So are you still learning? คุณยังเรียนรู้อยู่หรือเปล่า Are you still teachable? คุณถูกสอนได้ไหม You know, Henry Ford, เฮนรี่ฟอร์ดนะครับ he said, anyone who stops learning is old, whether at 20 or 80. ถ้าใครหยุดเรียนรู้ก็เป็นคนแก่จะเป็นอายุ 20 ปีหรืออายุ 80 ปีก็เป็นคนแก่ So if you stop learning, you become old already, ถ้าคุณหยุดเรียนรู้คุณแก่ทันที regardless of your age in life. ไม่เกี่ยวกับอายุคุณอายุเท่าไหร่ในชีวิต ถ้าคุณหยุดเรียนรู้คุณก็แก่ทันที And John Maxwell said, แล้วก็จอห์นแม็กซ์เวลล์ก็บอกว่า the greatest enemy of learning is knowing. ศัตรูยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการที่จะไปเรียนรู้ก็คือการที่คุณคิดว่าคุณรู้ So when you think you know something, you stop learning. เมื่อที่คุณคิดว่าคุณรู้แล้วคุณก็หยุดเรียนรู้ Jesus said, learn from me. พี่รู้สึกว่าเรียนรู้จากเราสิ Not only for 1 year, ไม่ใช่ปีเดียว not only for 10 ไม่ใช่ years, แค่10 ปี every day. ทุกวันในชีวิต Till you go to heaven. จนถึงคุณไปสวรรค์ Are you still learning? คุณยังเรียนรู้จากพระองค์อยู่หรือเปล่า Are you still teachable? คุณยังถูกสอนได้ไหม John 5:39-40. ในยอห์นบทที่5
ข้อ39ถึง40Okay, you can read in English and translate. Okay. I got lost. All right. John 5:39 says, "You diligently study the scriptures." คุณศึกษาพระคำอย่างจริงจัง Because you think that by then เพราะคุณคิดว่าการศึกษาพระค you possess eternal life. ำคุณจะได้ชีวิตนิรันดร์ These are the scriptures. These are the that testify about me. และพระคัมภีร์นั้นเป็นพยานให้กับเราให้แก่เรา Yet you refuse to come to me to have life. แต่ท่านทั้งหลายไม่ยอมมาหาเราเพื่อจะได้ชีวิต So studying the Bible is good. ก็การที่ศึกษาพระไบเบิลเป็นสิ่งที่ดี But knowing Jesus is not the same. การที่ศึกษาพระไบเบิลกับการที่รู้จักพระเยซูคริสต์มันต่างกันมาก You know, I think some of us we read the Bible a lot, บางคนเราอาจจะศึกษาพระไบเบิลอย่างมาก but we are not yoked with Jesus. แต่เราไม่แอกพร้อมกันกับพระเยซูคริส We ต์ don't go to Jesus. เราไม่หาพระองค์ Jesus said, "Learn from me. พระเยซูบอกว่าจงเรียนจากเรา Learn to know Jesus." เรียนที่จะรู้จักพระองค์ I think for parents, สำหรับพ่อแม่ we know our children เรารู้จักลูกของเราใช่ไหมครับ because they grew up in front of our eyes. เพราะว่าลูกของเรานั้นเติบโตต่อหน้าต่อตาของเรา We know when they are happy. เรารู้ว่าเขามีความสุขเมื่อไหร่ We know when they are เรา sad. รู้ว่าเขาเศร้าเมื่อไหร่ We know when they are เรา hungry. รู้ว่าเขาหิวเมื่อไหร่ We know why they are whining. เรารู้ว่าทำไมเขาแบบงอแง You know, knowing someone is knowing his character, รู้ใครสักคนหนึ่งคุณรู้นิสัยของเขา his passions, ความแรงปรารถนาของเขา his dislikes and likes, ที่อะไรที่เขาชอบหรือไม่ชอบ his nature and his life. หรือว่าเป็นธรรมชาติของเขาชีวิตเขาเป็นยังไง So knowing Jesus is knowing his character, his passion, his love, his dreams, his life. เพราะการที่รู้จักพระองค์ก็ต้องรู้จักบุคลิกลักษณะที่เยซูคริสต์แรงปรารถนาพระองค์ความรักและความใฝ่ฝันหรือชีวิตของพระองค์ And learning from Jesus is imitating him. การที่เรียนรู้พระเยซูคริสต์นี่แหละคือต้องเรียนแบบพระองค์ด้วย To think like him, ที่คิดเหมือนพระองค์ to love like him, ที่รักเหมือนพระองค์ to forgive like him. ที่ให้อภัยเหมือนกับพระองค์ให้อภัย That's what is to be a disciple. อันนั้นแปลว่าความหมายของการเป็นสาวกของพระเยซู When we stop learning from Jesus เมื่อไหร่ที่เราหยุดเรียนรู้จากพระเยซูคริสต์ and walk away, แล้วก็เดินจากพระองค์ we'll become weary with life. เราก็จะแบกภาระเหนื่อยในชีวิตแน่นอน When we get unyoked with Jesus, เมื่อไหร่ที่เราไม่แบกกับพระองค์ we will start carrying our own burdens แล้วก็ again. เราก็เริ่มแบกภาระด้วยตัวเองอีกครั้ง Jesus has called us to have a relation with him. พระเยซูคริสต์เรียกเราที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเยซู So are you weary and burdened? คุณเหนื่อยแล้วก็แบกภาระหนักหรือเปล่า I want to encourage you. ผมอยากจะให้กำลังใจคุณ Accept Jesus' invitation. รับการชักชวนของพระเยซู Lay all your burdens, your sins to him. เอาภาระทั้งหมดบาปทั้งหมดให้กับพระเยซู Take his yoke. แบกของพระองค์ Learn from him. เรียนรู้จากพระองค์ And you will receive eternal life. คุณจะได้รับชีวิตนิรันดร์ But if you live your own life แต่ถ้าคุณดำเนินชีวิตตามใจตัวเอง and carry on doing your own ways, ก็ทำวิธีทางของตัวเอง at the end you will face judgment. คุณก็จะเผชิญหน้าวันพิพากษาเหมือนกัน It's your choice. เป็นการเลือกของคุณ So I want to share some pictures with you. อยากจะแบ่งปันรูปภาพให้กับคุณ This is the church in Myanmar. โบสถ์ที่พม่านะครับ The brother in the front with the wheelchair, บราเดอร์ที่หน้าที่นั่งรถเข็นอยู่ he's blind. เข้าตาบอด He's been a disciple for 25 years also. เขาเป็นสาวกมา No, sorry, 20 years. 20 ปีเป็นสาวก 20 ปี He used to read the Bible on Braille. สอนเบล อ่านไบเบิลจาก สอนเบล คุณเข้าใจ Yeah. ไม่ต้องแปลก็เข้าใจ But he had a stroke 3 years ago.
แต่3 ปีที่แล้วเขาstroke ก็คือเป็นหัวใจวาย So he's paralyzed one side. ก็เลยอัมพฤกษ์ข้างหนึ่ง And to use braille, you need to use 2 hands. การที่อ่านตาบอดอ่านเร็วใช่ไหมครับเขาต้องใช้มือ2 ข้างที่อ่าน So he cannot read the Bible ตอน anymore. นี้เขาอ่านไม่ได้ So he said, please find a way how he can continue learning from the Bible. ก็เขาก็หาว่าเอ๊ะอย่างนี้เราเรียนรู้จากพระคัมภีร์ไบเบิลต่อได้ยังไง So we have Myanmar translation for the New Testament in MP4. ก็เลยเราก็อัดพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาใหม่ใน MP4 So I arranged for him to listen. ก็เลยให้เขาฟังพระคำของเจ้า And he's so excited. เขาตื่นเต้นมาก He's over 70, but he still wants to learn from Jesus. เขาอายุ70แล้วเขายังอยากเรียนรู้กับพระเยซูอยู่ He is half paralyzed, อัมพฤกษ์ข้างหนึ่ง but give no excuse from learning from the แต่ Bible. ไม่ให้ข้อเป็นตัวเองที่เรียนรู้จากพระคัมภีร์ไบเบิล This was 22, 3 years ago. 22 ปีที่แล้วมั้งใครไม่รู้จักมองไม่ออก Okay, this is taken about 18 years ago. รูปนี้18 ปีที่แล้วมีใครบ้าง Now, about 1/3 of them are disciples. ว้า 1/3ที่นี่นะครับรูปภาพนี้เป็นสาวกคราวนี้แล้ว And one of them is on the left. คนนั้นหนึ่งในรูปภาพนั้นอยู่ในซ้ายมือนี้ She was in Bangkok for a while. เขาก็มากรุงเทพสักช่วงหนึ่ง 2 years ago, when we came to church, she came with us. 2 ปีที่แล้วที่เรามาโบสถ์ที่นี่เขาก็มาพร้อมกับพวกเรา So the reason she came to Bangkok about 5 years ago was to find some money. ก็เหตุผลที่เขามากรุงเทพ5 ปีที่แล้วก็มาหางานหาเงิน Because her dad passed away, เพราะพ่อเขาเสียชีวิต and they have 3 siblings. ก็มีพี่น้อง3 คน So she had to take care of the family. ก็เลยเขาต้องดูแลครอบครัวด้วยตัวเอง But she wanted to come to church, but she had to work on Sundays. She wanted to come to church, but they had to เขา work on จะมาโบสถ์ Sundays. แต่ว่าต้องทำงานวันอาทิตย์ So 2 years ago when I came, I said, why don't you come back? แล้ว2 ปีที่แล้วมาว่าคุณกลับมาที่โบสถ์ดูสิ And she did come back. แล้วก็เขากลับมา And last year, her elder brother had a motorcycle accident and died. ปีที่แล้วพี่ชายก็ถูกรถชนตายมอเตอร์ไซค์ตาย Yeah, it was really difficult for them, for the family. แต่ครอบครัวก็ท้าทายยากมากมาย But she studied the Bible and then she got baptized last month. ก็ ว้าว ยังไงก็แต่เขาศึกษาไปก็ได้รับบัพติศมาเดือนที่แล้ว And on the right side, คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองที่ the middle is a mother. The แล้ว middle คน one ที่ is ต a รงกลาง mother. นี่คุณแม่ Yeah, she lost a son, she lost a husband, and her younger son was a twin. So the twin brother also died when 3 days after she gave birth. เขาสูญเสียลูกสูญเสียสามีลูกเขาเป็นฝาแฝดอีกคนหนึงก็ตายเหมือนกัน But she's always happy. แต่มีความสุขตลอด She's a disciple. เป็นสาวก She's leading a Bible talk. ก็นำกลุ่มครอบครัวกลุ่มหนึ่ง She's learning from Jesus. เรียนรู้จากพระเยซู She lay all the burdens down with Jesus. ก็แบกให้ภาระให้กับพระเยซูคริสต์ช่วยแบกให้เขา With the yellow dress, คนที่ใส่เสื้อสีเหลือง she became a disciple about 19 years ago. เมื่อกี้นี้พูดถึงซิสเตอร์ตรงกลางนั้นเป็นที่บอกว่าเสียชีวิตลูกเขาเสียแต่คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเขาเป็นสาวก19 ปีที่แล้ว But then she fell away. She left God. แล้วก็หยุดมาโบสถ์หยุดไปโบส She ถ์ left God. But last year she started coming to church again. แล้วปีที่แล้วก็กลับมาที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่ง And she brought her husband. ก็พาสามีเข้ามาโบสถ์ด้วย It's the man with the white shirt. ก็เป็นผู้ชายที่เสื้อสีฟ้า So they both studied the Bible ทั้ง again. สองคนกลับมาศึกษาไบเบิลอีกครั้งหนึ่ง And he was baptized in February. แล้วก็สามีเข้าบัพติศมาก่อนในเดือนกุมภา And then she was restored back in May. แล้วก็ในเดือนพฤษภาภรรยาเขาถูกฟื้นฟูกลับมาที่โบสถ์ แม่ So what I learned from them is สิ่งที่ผมเรียนรู้จากพวกเขา um,
Jesus is in control. คือในเรื่องของเขาว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง You know, no matter where we are at, คุณอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่ในชีวิต Jesus is always waiting for us to come back to Him. พระเยซูคริสต์รอเราที่กลับมาหาพระองค์เสมอ So, brothers and sisters, today, วันนี้พี่น้องทั้งหลาย if you have taken off the yoke, ถ้าคุณเอาแอกของพระเยซูคริสต์ออกจากตัวคุณแล้ว I want to encourage you ผมอยากให้กำลังใจคุณ to be yoked again with Jesus. อยากคุณที่จะแบกแอกของพระเยซูคริสต์พร้อมกับพระองค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง And to learn from Him again. แล้วเรียนรู้จากพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่ง To the people who are visiting us, แต่ถ้าเป็นคุณเป็นแขกที่มาเยี่ยมเรามาที่โบสถ์ thank you for coming. ขอบคุณที่คุณมา But I want to invite you to study the Bible. ก็ผมอยากจะเชิญชวนคุณศึกษาไบเบิลเหมือนกัน Amen. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ